今天我们来学习海洋动物。海洋动物，海洋动物，海洋动物，海洋海洋动物，动物，海洋动物。海洋动物。เก่งมาก 好，这是什么？金鱼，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 金鱼。อ่านด้วยค่ะเราอ่านด้วยค่ะ 八八什么？ ปลาวาฬ 八弯，对了。ปลาวาฬเก่งมากปลาวาฬพูดถึง鲨鱼，ชาหลี 鲨鱼，ชาหลี 鲨鱼。 ชาหลี ปลาฉลาม ปลาฉลาม 鲨鱼， ปลาฉลาม 小丑鱼， เดี๋ยวโฉมนะคะ 小丑鱼， เดี๋ยวโฉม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  海星， 海星 海星， 海星 海星， 海星 海星，海星 海星，海星 八 ดาว 八， ป้าดาวชิง 章鱼， จางหมี 章鱼， จางหมี 章鱼， จางหมี 巴姆亚， ปลาหมึกยักษ์แต่ถ้าเป็นปลาหมึกตัวเล็กๆมันอาจจะเรียกว่าเสี่ยวจางหมีก็ได้ 对，鱿鱼，海蜇， หายเจอ 海蜇， หายเจอ 海蜇， หายเจอ 我搞 อ่ะแปลเข้ามาพูด 海 หายเจอ 蜇， หายเจอแปลเข้ามาพูด 海蜇，หายเจอ 海蜇，